อ่าวันนี้สองเรามาคุยกันเรื่องของ upright upright บอลลูนเป็นยังไงคะ upright มันเป็นของญี่ปุ่น มันเป็นของญี่ปุ่นเราจะมาสาธิตวิธีการว่าวิธีการที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถเป่าลูกโป่งได้ด้วยตัวเองทำยังไงคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ไก่ค่ะ พี่วันค่ะ พวกเราจากบอลลูนอาร์ต DIY วันนี้สองเรามาคุยกันเรื่องของ upright upright บอลลูนเป็นยังไงคะ upright มันเป็นของญี่ปุ่นค่ะ มันเป็นของญี่ปุ่นของบ้านเรามีไหมเนี่ย เท่าที่ดูยังไม่เคยเห็นนอกจากที่บอลลูนอาร์ตนี่ upright นี่มันเป็นเทคโนโลยีนะคะจะเป็นลูกโป่งฟอยล์ที่เติมลมเป่าง่ายอยู่ได้นาน ก็เลยจะมาสาธิตวิธีการว่าวิธีการที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถเป่าลูกโป่งได้ด้วยตัวเองทำยังไงคะ ก็เราก็จะมีหลอดไหมคะ มีหลอดจริงเราก็ใช้ก้านโป่งก็ได้นะคะ ใช้ก้านลูกโป่งก็ได้เดี๋ยวพี่วันสาธิตให้ดูว่าทั้งไม่ว่าจะใช้หลอดหรือว่าใช้ก้านลูกโป่งมันต่างกันยังไงทำยังไงนะคะ เพราะว่าหลอดเนี่ยหาได้ง่าย แล้วก็ตกแต่งได้ง่าย แต่บางคนบางบ้านก็มีก้านลูกโป่งแล้วก็เอาก้านลูกโป่งมาใช้ได้ค่ะซึ่งตัวอัพไลท์เนี่ยจะมีขนาดอยู่ประมาณ5 นิ้วค่ะมีหลายลวดลายมากเลย จะออกแนวญี่ปุ่นหน่อยนะ ญี่ปุ่นหวานน่ารักแล้วก็นอกจากพวกลายน่ารักแล้วเนี่ยก็จะมีตัวเมสเซจนะคะมีข้อความ จริงๆลายมันมีเยอะมาก ไดโนเสาร์เนาะลายมีเยอะมากญี่ปุ่นเขาก็ของดีๆมาให้เราใช้กัน เรามาเริ่มกันดีกว่านะว่าลูกโป่งอัพไลท์เนี่ยเป่ายังไงครับพี่ว่าน ก็เอาใส่หลอดก่อนนะคะพี่แก ใส่หลอดเอาหลอดเสียบเข้าไปให้สังเกตนะคะตรงปากเนี่ยมันจะมีช่องทางเข้าแล้วเราก็เอาหลอดสอดเข้าไป ซึ่งมีสิ่งที่สำคัญคือมันจะมีรอยอยู่นะว่าไม่ให้มันเกินตรงนี้ มันจะไม่ให้เกินตรงที่พับเอาไว้ เพราะว่าเวลาเข้าไปมันอาจจะทำให้เสียหายซีลที่อยู่ข้างในอาจจะเสียหายได้ โอเค เอาใส่ไปแค่ตรงนี้พอตรงจุดที่เขามาร์กเอาไว้นะคะโอเค แล้วก็เป่าอันนี้ขออนุญาตใช้ปากก่อนนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะแค่นี้ก็อยู่เลย โอ้ไม่ต้องซีลนะคะไม่ต้องซีลไม่ต้องใส่จุกด้วย คือเด็กเล็กก็เป่าได้แล้วหลอดมันก็ไม่ได้แบบมีอันตรายอะไร เมื่อไหร่เราจะรู้ว่ามันโอเคค่ะ ก็หลอดแล้วมันตึงๆอะค่ะ ค่ะ ข้อดีก็คือแบบสมมติว่าไปต่างจังหวัดแล้วเราอยากจะจัดงานปาร์ตี้กันที่บ้านที่ต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็แค่เอาอันนี้ไปแล้วก็เอาอันนี้ไปแล้วเราก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางของเรานะคะขึ้นเครื่องบินก็ได้ เพราะว่ายังไม่เป่าเนาะไปถึงที่นู่นก็ให้ เพ เด็ ราะ ก ว่า ๆ ถ้า เล่น เกิด กั เรา น เป่าไปแล้วเขาไม่ให้ขึ้นเครื่องรถไฟฟ้าก็ไม่ได้ ใช่รถไฟฟ้าเข้าไว้นะคะ ไม่ให้เอาลูกโป่งเข้าไป อย่างนี้เราก็แบบเอาไปได้ ค่ะถ้าไม่ใช้ปาก ก็ใช้ที่สูง เดี๋ยวพี่วันจะสาธิตวิธีการใช้ เป็นไดโนเสาร์แล้วกันนะ แฮนด์ปั๊มนะคะ เป่ากับหลอดก็ยังไง เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใส่เข้าไปช่องทางเข้าของลูกโป่งนะคะ เอาแฮนด์ปั๊มเสียบเข้าไปตรงหลอดค่ะ โอเค ก็จับมันให้มั่นคง หาซื้อง่ายไหม สั่งที่บอลลูนาได้นะ ถ้าสมมติว่าไม่มีหลอดอะพี่วันเอาปากเป่าตรงเลยได้ไหม ไม่เคยนะคะ ลองดูนะถ้าไม่มีหลอดเลยเป่าได้ไหม ไม่ได้ใช้หลอดดีกว่า ไม่เข้าเลยค่ะ No เหรอคะ ติดเค้กมันจะได้ไม่หลุดเวลาเราเป่า จริงๆ ถ้าให้เด็กเป่าเล่นน่ะเราไม่ต้องใช้สกอตเทปเลย แต่บางทีเราถ้าบอกว่าเราอยากจะเอามาตกแต่งนะคะทำเป็นเซตของขวัญทำลูกโป่งตกแต่งหรือแม้กระทั่งทำกระเช้าดอกไม้แล้วเราก็เสียบลูกโป่งอัพไลท์เข้าไปนะคะ ถ้าเราอยากจะให้เขาอยู่นานนะ เราก็เอาสกอตเทปนะคะพันเอาไว้อีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจอ่ะไม่อยากให้ลมมันออกมาเนาะเห็นไหมน่ารักอัพไลท์บอลลูนนะคะ ขนาดลูกโป่งประมาณ5 นิ้วอะค่ะเปล่าเบิร์ธเดย์ดีกว่าเบิร์ธเดย์ อันนี้น่ารัก ตรงก้านนะพี่ไก่ว่ามันยาวไปบางทีเด็กอ่ะเขาอาจจะเอาไปทิ่มหน้าทิ่มตานะคะ ก็ตัดสักครึ่งนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาส่วนที่ถูกตัดน่ะเอาไปเสียบกับลูกโป่งเพราะว่ามันอาจจะมีรอยคมนิดนึงเด็กๆถือตรงข้างนอกไม่เป็นไรมันไม่คม ใส่เลย ใส่เข้าไปในลูกโป่งแล้วก็มี thank you พี่ต่อ ถ้าใส่ก้านแล้วก้านไม่ได้แข็งนะปากเขาเลย จริงๆบางทีแบบเราได้ตะกร้าดอกไม้อยากไปให้ใครก็แบบเอานี้เสียบ
เสียบตรงนี้ก็ได้ ใช่ค่ะหรือว่าแบบ มีเมสเซจ ใช่ใส่แก้วน้ำก็ได้ค่ะวางบนโต๊ะอยากให้มันสั้นลงมาหน่อยก็ตัดลงมาแล้วก็เสียบไว้ที่แก้วอะไรอย่างเงี้ยแบบคนทำอะไรให้เราอะไรเงี้ยเราก็มีตัว thank you ให้เขาเนาะเขาได้แบบเราอะซาบซึ้งกับสิ่งที่เขาทำให้เราเนาะมีหลายแบบค่ะเพราะว่าสิ่งที่ลูกโป่งอะนำเสนอให้กับคนก็คือมีข้อความนะคะนอกจากสีสันที่แบบดึงดูดสายตาแล้วเนี่ยเขายังมีข้อความบอกความในใจของเราให้กับคนที่เขาได้รับว่าเราอะรู้สึกยังไงนะเราขอบคุณเขาหรือว่าเราอะยินดีกับเขาด้วยซึ่งจริงๆราคามันไม่ได้แพงนะคะแต่มันมีอยู่ที่น้ำใจเนาะ อยู่ได้นานด้วย แล้วอยู่ได้นานใช่มีอันนี้เป่าไว้นานยัง นานแล้วอันนี้จะเป็นปีแล้วนะ เหี่ยวนิดหน่อย นิดหน่อย แต่ว่าจะปีแล้วเนาะ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วดู ว้าว แล้วจะแบบทำเป็นช่อเรียบร้อยเลย เอาไว้ให้ลูกค้าสวัสดีปีใหม่ปีที่แล้วนะคะเนี่ย เป็นลูกโป่งของให้ได้ใจนะคะ เพราะว่าการให้ได้ใจสุดเก็บได้หลายเดือนอะพูดได้เลยว่าเก็บได้หลาย ถ้า เดื มัน อน ลงออกมาต่อใหม่ปลูกแต่แก้วน้ำก็ได้ หัวแก้วน้ำเหรอคะแล้วเราก็เอา เอาโบปลูก โบผูกใช่ไหมเอาโบผูกเสร็จแล้วก็เอาแหวนใส่เข้าไปข้างใน แหวนทองคำก็ได้ของแต่งงานใส่เข้าไปในนี้ คือมันเป็นไอเดียที่เรามองเห็นว่ามันมีข้อความแล้วเราสามารถประดิษฐ์ประดอยนะคะ แล้วก็ทำมาให้คนที่เราเห็นว่าเขาชอบ ซึ่งราคาไม่กี่บาทเนาะตัวอัพไลท์จริงๆราคาอยู่ประมาณ70นะ ใช่ค่ะ 70 บาทเนาะผูกโบค่ะผูกโบติดหูแก้ว แต่ต้องอยากให้มันแบบเป็นข้างๆ แล้วก็หรือว่าถ้าบอกว่าไม่อยากใส่กระดาษเราก็ใส่ชานมไข่มุกเป็นมื้อทั้งวันเกิดของเธอ เราเอาชานมไข่มุก เยลลี่เป็นสีๆนะคะ เอาเยลลี่ก็ได้เนาะเอาเยลลี่เยล ใส่ ทำมันน่าทำเยลลี่แล้วก็ลงสี เอาเยลลี่แล้วก็เอาลูกโป่งไว้ข้างๆนี้เนาะวันเกิดใครเนี่ย เนี่ยแล้วก็ เห็นไหม โบอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ก็ ไม่เป็นไรมีความตั้งใจทำนะคะ นอกจากจะเป็นแก้วใส่กระดาษธรรมดาแล้วใส่ขนมใส่น้ำใส่อะไรก็ได้ แล้วก็มีลูกโป่งที่มีข้อความว่าเบอร์เดย์ของทั้งหมดก็ไม่กี่ตังค์เองเราตั้งไว้ที่ ไม่ โต๊ะ เป็นหมึกมันละเกดดีนะ ปิดฝาด้วยได้หลอด คุณทำเล็กกระจิ๋ว เสร็จแล้วเนาะลู นี่ ก ก็ โป่ ได้ ง หลายไอเดียนะ ลูกโป่งของขวัญเป็นอัพไลท์บอลลูนนะคะโอเคเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยวันนี้พี่วันก็อุตส่าห์มาสาธิตวิธีการทำให้ทุกคนเกิดไอเดียว่าเราเริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เรามีทำอะไรก็ได้ให้มันสร้างคุณค่าให้กับคนที่รักของเราเนาะ อยากให้คนรักประทับใจ เนอะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ